อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเนี่ยแหละโอ้โหเสียดายนี่ไก่ทานได้ไก่กำลังปวดปลาได้ไก่กำลังปวดปลาไม่ลงไหนโอ้ยไอ้แบงค์ได้เลยไอ้แบงค์ไอ้นี่หนูอ๋อนี่หนูไอ้แบงค์สีอยู่นั่นน่ะเนี่ยไม่งั้นเปลี่ยนเลยไหนเลยถ้าเราอยู่เนี่ยมึงจะอยู่ห้าแยกก็อยู่ไหนอ่ะมีนี่มึงจะเนี่ยสองที่มึงจะตรงไหนไม่งั้นไปส่งแค่คนเดียวก็ได้ตรงต่อตาต่อตาน้ำไม่ลึกเหรอแล้วกรุงเทพโอ้พี่ชายนั่งตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ชายนั่งนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเราไม่ไรเดี๋ยวพี่นั่นเองเจ้าพี่ว่าสู้ก็ได้เดี๋ยวไปดูกันเขาลงของจะของจะรู้สึกอีกไปเถอะอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวรถเรือไม่ให้ได้ว่าถือเก้าอี้กับคันเงินลมไม่ให้ก็แค่นั้นปิดไหมคันนั้นคันไม่ลงเอาขึ้นยังฮะคันไม่ลงเอาปลาเอาขึ้นยังเนี่ยตัวเองเสียมันจะเสียไปสมัยหลุดเหรอการตกกระโดยังไม่ตก
อ๋อ